สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลวานิลาอัลมอนด์ค่ะสูตรยำโรลวานิลาเนื้อเค้กชิฟฟ่อนนุ่มละมุนสูตรยำโรลไม่ใส่สารเสริมปาดด้วยบัตเตอร์ครีมและเคลือบด้วยอัลมอนด์อบหอมอร่อยทำง่ายมากๆเลยค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจากจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาทำการแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะและที่สำคัญควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กของเราจะได้ไม่คาวแล้วก็ตีไข่ขาวขึ้นง่ายค่ะแยกไข่เสร็จแล้วเราก็ไปทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะแล้วก็ใส่นมตามด้วยน้ำมันพืชค่ะหรือสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันมะพร้าวได้ค่ะและใส่กลิ่นวานิลาลงไปเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็ร่อนแป้งลงไปค่ะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะร่อนแป้งเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมอัลพาธาหรือน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะน้ำตาลทรายจะแบ่งใส่เป็น3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิค่ะทยอยใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดตีต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปตักไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงคนตะล่อมให้เข้ากันค่ะคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วนำส่วนผสมที่ได้เทกลับไปในชามไข่ขาวเดิมค่ะจากนั้นใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือค่ะแต่ครั้งนี้ก็ต้องทำด้วยความรวดเร็วค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วนำไปใส่ถาดค่ะจะใช้ถาดขนาด22 คูณ 32 เซนค่ะปูกระดาษไขด้านล่างนะคะเทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดแล้วก็เกลี่ยส่วนผสมให้เข้ากันปาดด้านบนให้เรียบและเสมอกันค่ะก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้วยนะคะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาประมาณ 15-18 นาทีครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วยกออกจากเตาเคาะเบาๆให้เซ็ตตัวแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นค่ะระหว่างนี้เราไปตีบัตเตอร์ครีมค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสจืดเป็นเนยนิ่มที่มีอุณหภูมิห้องนะคะระวังอย่าให้นิ่มเกินไปนะคะไม่งั้นเขาจะตีไม่ขึ้นค่ะตีเนยให้ขึ้นฟูเป็น2เท่าลักษณะของเนยที่ตีขึ้นฟูดีแล้วจะมีลักษณะเบาแล้วก็มีสีอ่อนลงค่ะเมื่อเนยขึ้นฟูดีแล้วก็ใส่นมข้นหวานและเกลือลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีตีบัตเตอร์ครีมเสร็จแล้วก็นำไปปาดแยมโรลกันเลยค่ะเค้กโรลวานิลาที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะคะใช้มีดแสะด้านข้างทั้ง4ด้านค่ะ
แล้วก็กลับด้านเค้กเลยค่ะยกถาดออกแล้วก็ดึงกระดาษไขที่รองอบออกเลยค่ะเค้กที่ได้จะมีความสวยงามนะคะแล้วก็หอมมากๆค่ะจากนั้นค่ะเราจะกลับด้านอีกครั้งหนึ่งวางกระดาษทับลงไปแล้วก็กลับด้านเลยค่ะพร้อมแล้วก็ปาดบัตเตอร์ครีมกันเลยค่ะบัตเตอร์ครีมที่เราตีไว้นะคะปาดลงไปบนหน้าเค้กให้ทั่วเลยค่ะปาดบัตเตอร์ครีมเสร็จแล้วก็ม้วนกันเลยค่ะดูตามคลิปเลยนะคะไม่ต้องกลัวหักค่ะม้วนเค้กเสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้บรรทัดค่ะเป็นตัวดันนะคะใช้ไม้บรรทัดดันด้านบนแล้วก็ดึงกระดาษด้านล่างให้ตึงค่ะเสร็จแล้วจักจะพักเขาไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะระหว่างนี้เราก็ไปอบอัลมอนด์สไลด์รอนะคะอบในเตาอบค่ะเมื่ออบจนเหลืองสุกดีแล้วก็จะพักเขาไว้ให้เย็นก่อนนำไปใช้ค่ะเค้กโรลที่เราไปพักไว้ในตู้เย็นจะพักไว้30นาทีจากนั้นนำออกมาค่ะคลี่กระดาษออกต่อไปเราจะปาดบัตเตอร์ครีมด้านบนนะคะนำบัตเตอร์ครีมไปใส่ถุงบีบแล้วก็นำมาบีบบนเค้กให้ทั่วค่ะไม่ต้องบีบให้เรียบหรือสวยงามก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้สปาตูล่าปาดให้เรียบอีกทีค่ะใช้สปาตูล่าปาดบัตเตอร์ครีมด้านบนให้เรียบนะคะไม่ต้องเรียบมากก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะโปะด้วยอัลมอนด์สไลด์ที่เราอบไว้นะคะค่ะนำอัลมอนด์สไลด์ที่เราอบไว้นะคะโรยบนเค้กให้ทั่วเลยค่ะดูตามคลิปเลยนะคะเสร็จแล้วจะพักเขาไว้ในตู้เย็นอีกประมาณ30นาทีนะคะเราก็นำมาตัดเสิร์ฟเลยค่ะเค้กโรลวานิลาอัลมอนด์สูตรนี้เป็นสูตรเนื้อเค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มละมุนหอมอร่อยใครชอบทานเค้กโรลลองทำสูตรนี้ดูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์หรือกดส่งหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แจ็คได้นะคะและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ